ชมพร้อมกันน้องนักเรียนหรือว่านักศึกษาด้านบนรีแลกซ์ได้นะครับผมนะฮะยิ้มได้นะยิ้มได้นะด้านบนนะครับมากับโครงการยิ้มได้สบายดีไหมครับผมสบายดีนะโอเคจะได้สบายใจนะเอาแล้วชมกันต่อเลยครับ number one okay everybody look at the balloon 1 2 3 Number two, eat, earth, sun, sit. Frequency 再来一次 eat, earth, sun, sit. Oh, little bit. No problem. Hey, Lemon, I think you can be well. One more time. 1 2 3 เย้เดี๋ยวนะสุดท้ายแล้วนะฮะโน้ตไฮฟ้าชีเย้รู้เรายังไม่ถึงแต่ก่อนอีกแล้วรับรองไม่กับมันนะครับขอบคุณมากครับผมท่านผู้ชมครับสามเรื่องนี้หรือว่าแม้แต่คนเราดูแล้วก็มีการออกกำลังกายครับผมขอดูเสียงปรบมือมาก่อนเลยนะ Everybody put your hands together. Now let's give all competition. And we have a prayer. We have the gold and scoreboard. Different play is out all Indonesian out. หรือว่าการยิงลูกโทษในข้อผมไม่เข้าเรื่องบิ๊กว่าข้อที่เอาไปของทีม Yes เลยครับaround 1 kilogram we have a player from Manchester United and Chelsea. Red team from Manchester United or blue team from Chelsea. Good. นะครับพร้อมเดี๋ยวเราจะเห็นการยิงลูกโทษนะผมเชื่อว่าบางคนนะชอบนะเชียร์ครับทีมชาติไทย Chelsea first kick. Whoa! And the score. 1-0. Manchester United. มาครับแบ็คบอล1 2 3 I think wow เราชมพวกความสนุกสนานได้นะครับทุกคนนะครับผมมา round 2 1 2 let's go wonderful kick wow 2-1 ขึ้นมานำแล้วนะครับ2-1 Manchester United round 2 1 2 3 hey what are you doing oh back you it's not a dancer whoa back kick oh my god 2-all hey round 3 round 3นะฮะถ้าเข้าช่วยปรบมือดังๆครับเข้าปรบมือว้าวเงียบกริบพอไปพอ Thank you sir ขอบคุณมาก
พักแรงก่อนก่อนนะเชิญเดินดีได้เช่นโอเคอีกร้อยอีกร้อยอีกร้อย one two three